Gamer G7 Pro ตัวนี้นะครับผมก็ได้ครอบครองมาสักพักแล้วนะแล้วก็ได้ลองเล่นมาประมาณหนึ่งประสบการณ์การใช้งานจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟัง Remark No Sponsor นะจ๊ะถ้าใครดูการแกะก่อนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยแกะไปแล้วนะฮะโอเคมาเข้าเรื่องของเรานะฮะสำหรับประสบการณ์ในการใช้งานเจ้าจอยตัวนี้นะครับผมก็เจ้าจอยตัวนี้นะครับถ้าให้เทียบในเรทราคาเดียวกันนะครับผมจัดว่าอยู่ในเทียร์เดียวกันกับจอยค่ายเลยนะไม่ว่าจะเป็นของแบบ DualSense หรือจะเป็นแบบ Pro Controller 2 อะไรอย่างงี้นะครับหรืออาจจะเป็น Xbox ในสมัยที่ราคาอย่างแบบเต็มอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ Xbox ถูกลงมามากแล้วเนาะแต่ถ้าเทียบตรงๆเลยเนี่ยมันก็คงจะเอาไปเทียบกับตัวจอย Xbox ตรงๆเลยเนาะความจอยค่ายมันก็จะมีบางอย่างที่มันค่อนข้าง Exclusive มากกว่านะครับมีความแบบ Privilege มากกว่าใช่ป่ะซึ่งในบางอย่างของจอย Third Party อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ความสามารถตรงนั้นมาอย่างเช่นตัว Pro Controller 2 อะไรเงี้ยที่จะสามารถ wake up ได้ใน Nintendo Switch 2เนี่ยซึ่งตัวอื่นจอย Third Party ก็จะทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่บางสิ่งบางอย่างในจอย Third Party ที่ให้มามันก็มีมากกว่าในแบบจอยค่ายมากๆเลยนะซึ่งจอย G7 Pro ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่จอย Xbox มีหลายๆอย่างที่มันทำไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราสามารถพูดได้เลยนะตอนนี้นะครับที่จอยค่ายเป็นกันทั้งหมดเลยนั่นคือเรื่องของตัวสติ๊กของเขานะครับที่ไม่รู้เป็นประสาทอะไรกันที่ยังคนที่จะเลือกใช้สติ๊กที่เป็นแบบ potentiometer นะครับผมซึ่งสำหรับตัว G7 Pro ตัวนี้นะครับเขาให้เป็น TMR มาแล้วนะฮะถ้าพูดแบบย่อๆนะครับผม TMR ตอนนี้คือมันเป็นเทคโนโลยีที่สุดมากที่สุดแล้วนะตอนนี้ที่จอยสติ๊กมีนะครับถามว่ามันดีกว่ายังไงใช่ไหมถ้ายกตัวอย่างคือ potentiometer หรือว่าแบบเดิมๆแล้วเนี่ยมันจะมีกลไกข้างในที่มันมีความเป็นฟิสิกอลมากกว่าเนาะมันจะมีความแบบกลไกที่มันเสียดสีกันอยู่ภายในใช้การแบบหลักกายภาพในการแบบทำให้จอยสติ๊กหรือว่าการส่งข้อมูลให้มันเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่สำหรับโปรที่เป็น TMR แล้วเป็นแบบ Hall Effect อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะใช้พลังของแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมในการแบบขับเคลื่อนอะไรพวกนี้นะครับผมทำให้มันไม่มีการเสียดสีของทางฟิสิกอลอะไรพวกนี้นะครับอาการที่มันเกิดการดริฟต์อะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบน้อยมากๆนะครับผมและความละเอียดอะไรพวกนี้มันก็จะมีมากกว่าแบบมากๆเลยนะถ้าสรุปอีกทีนึงนะครับให้จำไว้แค่ว่า TMR เนี่ยทนกว่าละเอียดกว่าแม่นกว่าแค่นั้นแหละจบซึ่งสำหรับใครที่แบบซื้อจอยตัวนี้มาแรกๆนะครับถ้ารู้สึกว่าจอยมันดริฟต์แล้วตั้งแต่ตอนแรกให้ลองอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับเพราะว่าของผมก็เป็นเหมือนกันนะฮะมันจะมีความแบบอย่างจอยสติ๊กตัวซ้ายเงี้ยมันจะมีความแบบเบ้ๆนิดนึงแต่ว่าพอเราอัพเฟิร์มแวร์อะไรเงี้ยก็หายแบบปิดทิ้งเลยนะครับผมตัวทริกเกอร์ของเขาตัวนี้นะครับก็เป็น Hall Effect ด้วยนั่นเองนะครับเรื่องความละเอียดอะไรพวกนี้มันมีให้มากกว่าแน่นอนนะอย่างน้อยเนี่ยเจ้า G7 Pro ตัวนี้เนี่ยถ้าเราลองเอาไปเทสในแบบเว็บสามัญประจำบ้านของเรานะพวกแบบ controller test อะไรในเบราว์เซอร์เราจะเห็นว่า G7 Pro ตัวเนี้ยสามารถ test circularity นะครับได้ถึง 0% ซึ่งน้อยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมเคยลองเทสมานะครับ0% นิ่งมากแล้วก็แบบกลมดิกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความคุ้มค่าแรกที่คุณจะได้รับนั่นเองส่วนของปุ่ม ABXY หรือว่าตัว Face Button นะครับผมถามว่ามันพิเศษขนาดนั้นไหมก็มันก็พิเศษแหละความที่ปุ่มมันมีความเสียงแบบคลิกกี้อะไรพวกนี้มันก็มีความแปลกใหม่จากปุ่มยางที่เราเคยกดกันมาใช่ไหมล่ะมันก็ถือว่าให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่จากปุ่มเมมเบรนที่เราเคยกดกันมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ประสบการณ์นี้เนี่ยพอผมได้เริ่มใช้งานจริงๆแล้วมันก็มีความแปลกๆอยู่เหมือนกันนะความที่มันเป็นไมโครออปติคอลสวิตช์อะไรเงี้ยมันโอเคอยู่แล้วเว้ยการตอบสนองมันดีมันเร็วกว่าแบบเมมเบรนอย่างแน่นอนแต่เรื่องของสัมผัสนี่สิคือแรกๆมันก็กดสนุกนะมันมีเสียงแบบคลิกกี้เหมือนเรากดคีย์บอร์ดที่เป็นบลูสวิตช์อะไรอยู่อย่างนั้นไอความรู้สึกที่เราได้กดมันลงไปมันเหมือนเราได้กดปุ่มมันจริงๆแต่ว่าพอเรากดลงไปแล้วมันจะมีความรู้สึกเหมือนความต้านนิ้วยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือแบบสำหรับผมนะคือมันจะไม่เหมือนฟิลปุ่มยางที่เรากดลงไปแล้วมันจะมีความแบบโฟลว์มีความโล่งอะไรอย่างนั้นหรือจะเป็นตัว pre travel ของตัวปุ่มอะไรเงี้ยที่มันดูจะน้อยไปสักนิดนึงหรือเปล่าอาจจะน้อยกว่าพวกปุ่มเมมเบรนที่เราเคยกดกันมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ายังไม่รู้สึกชินมากกว่าละมั้งแล้วผมเชื่อว่าบางคนที่ได้ลองกดมันได้เล่นมันสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็น่าจะสัมผัสได้เลยแหละว่ามันจะรู้สึกเจ็บนิ้ว
ผิวด้านหน้าของ Face Button ของมันมันจะมีความแบบ glossy มีความใสๆอะคริลิกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคือถ้าใครเหงื่อมือออกเยอะเนี่ยผมรับประกันได้เลยนะครับว่าเตรียมพบกับคราบขี้ไคได้เลยนะมันเกิดแน่ๆแต่แค่ใช้งานจริงแล้วมันจะมีความแบบคราบก็รับได้ก็โอเคแต่พอมาเป็นส่วนของตัว D-pad อะไรเงี้ยผมกับรู้สึกชอบมันเฉยเลยว่ะคือตรงนี้เนี่ยสัมผัสมันจะดูโฟลว์กว่าตรงที่อยู่ตรง Face Button เว้ยกดแล้วรู้สึกสบายนิ้วมากกว่าเพราะว่าตัวสัมผัสหรือตัว Surface ของเขาเนี่ยมันจะมีความด้านมันจะไม่ใช่ glossy มันตรง Face Button เว้ยกดลงไปแล้วมันจะไม่รู้สึกว่ามันจะมีคราบหรืออะไรเงี้ยซึ่งลองใช้มาประมาณนึงก็ไม่มีคราบจริงๆเว้ยตรงนี้เนี่ยสามารถบังคับได้ถึง8ทิศทางเลยนะคือแบบครบเลยสายเกมแนวไฟติ้งอะไรเงี้ยน่าจะชื่นชอบนะทั้ง8ทิศนะครับมีเสียงคลิกกี้ทั้งหมดเลยสามารถรับรู้ได้ทันทีแหละว่าเรากดเป็นกดนะฮะกดไปทางทิศไหนกดติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยสังเกตได้จากเสียงเลยคือผมได้ลองเอาไปเล่นกับเกม Tekken 8 มานะครับผมไอตัว D-pad ตรงนี้เนี่ยใช้เล่นไปประมาณ2ชั่วโมงนะก็รู้สึกว่าการบังคับทิศทางอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็แม่นยำสูงเลยนะฮะอาจจะมีแบบว่าลั่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าปุ่มมันค่อนข้างแบบว่าต้องมีการคอนโทรลที่ดีสักประมาณนึงทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องการจับถือเนี่ยผมชอบนะไอสัมผัสตรงตัวกริปที่มันเป็นแบบมี texture แบบว่าครุขระอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้เราจับแล้วมันรู้สึกมันกระชับขึ้นจริงๆนะตรงเนี้ยมากขึ้นกว่าจอยที่มีผิวตรงนี้เป็นแบบแมตต์ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวจอยรุ่นเกมเซอร์ซูเปอร์โนวาเนี่ยเขาก็มีเป็นแบบยางครุขระแบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าพอเอามาเปรียบเทียบกันแล้วG7 Pro เนี่ยมันจะมี texture ที่ใหญ่มากกว่าแล้วก็มีความสากมากกว่านะครับในขณะเดียวกันที่ Supernova เนี่ยมันจะมีความละเอียดมีความเรียบที่มากกว่านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งสองนี้คือเป็นยางทั้งคู่นะผมรู้สึกว่าผมจับตัว G7 Pro ได้ถนัดมือมากกว่านะความเลื่อมอะไรเงี้ยมันจะไม่มีแต่ว่าตัวของ Supernova มันจะมีความเลื่อมอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่เท่าผิวนี่เป็นแบบผิวพลาสติกจริงๆนะโดยรวมแล้วก็เลยชอบตัวนี้มากกว่าในเรื่องการจับถือส่วนของน้ำหนักเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ270-271อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าหนักไหมก็หนักแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมันหนักแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้จับจอยที่มันค่อนข้างพรีเมียมอยู่อันนี้อาจจะแบบรู้สึกไปเองคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าพอจับแล้วมันจะรู้สึกกระชับมันรู้สึกเฟิร์มมันรู้สึกว่าวัสดุมันแน่นมันดีอะไรเงี้ยคือมันรู้สึกดีกว่าจอยที่มีความเบาแล้วมันวงโป่งทีนี้มาดูความวาไรตี้ของจอยนี้กันบ้างนะครับเรื่องของ Face Plate ตรงนี้นะครับก็สามารถแกะได้นะรวมถึงตัวกริปด้วยเหมือนกันซึ่งถอดได้แบบนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีของแต่งมาให้เพิ่มเติมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่สิ่งหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนได้จากการถอดFace Plate ออกนะครับนั่นคือตัว Anti Friction Ring ตัวนี้นะครับซึ่งในเว็บทางการของเขาเนี่ยในเว็บ Official มันมีให้เปลี่ยนด้วยนะมีแบบหลากหลายสีเลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถไปตามหาซื้อกันได้นะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะถอดมาดูทำไมเหมือนกันนะฮะเพราะว่าข้างในก็จะดูเป็นแบบเห็นเป็นแบบโครงสร้างด้านในมีแบบความใสๆมองให้เห็นภายในอะไรเงี้ยก็คงจะแกะมาแค่รอบแรกๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เชื่อว่ามันน่าจะมีของแต่งมาให้ในอนาคตส่วนตัวบริเวณโชเดอร์ของเขานะครับสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นแบบแท็กไทล์นะครับแล้วก็มีเซอร์เฟซด้านบนเนี่ยที่เป็นแบบว่าผิวครุขระประมาณหนึ่งนะครับมี texture ให้จับทำให้รู้สึกเอานิ้วไปวางแล้วมันแบบนิ่งดีเช่นเดียวกันกับตัวทริกเกอร์นะครับตัวทริกเกอร์ก็มี texture แบบตะปุ่มตะป่ำมาให้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวทริกเกอร์เนี่ยสามารถปรับได้2รูปแบบนะครับจะเป็นแบบแฮร์ทริกเกอร์หรือว่าจะเป็นแบบอนาล็อกก็ได้เหมือนกันนะถ้าเราปรับเป็นแบบแฮร์ทริกเกอร์แล้วนะคือมันจะเป็นแบบมีสวิตช์ด้านในมีเสียงแก๊กมีเสียงคิกกี้อีกแล้วนะเรื่องการตอบสนองตรงทริกเกอร์เนี่ยก็ถือว่าไวดีเหมือนกันนะถ้าคุณไปปรับในซอฟต์แวร์ให้มีเดดโซนที่ต่ำมากๆเลยนะใครชอบให้มันลั่นไวๆก็สามารถไปปรับกันเราได้นะอาจจะมีช่วงของเดดโซนแฝงบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะเท่าที่ผมลองทดสอบมานะแบบ
ดเดียวไม่หลักไม่กี่มิลถามว่าไวไหมมันก็ไวมากแล้วนะถ้าควบคู่กับตัว polling rate ที่เขาให้มาถึง 1,000 เฮิร์ตซ์ด้วยกันทีนี้มันมาพร้อมปุ่มเสริมอีก4ปุ่มด้วยกันนะซึ่งขอเริ่มจากตัว L4R4 ก่อนนะครับที่มันอยู่ตรง back button ตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นตำแหน่งที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ชินสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันช่างพอดีกับการวางนิ้วของผมซะเหลือเกินนะฮะคือสมมติว่าเวลาเราเมมอยู่ทุกคนคือเราไม่สามารถที่จะจับมันได้แบบเต็มกำมือคือถ้าสมมติคุณรีแมปปุ่มเอาไว้ที่ back button อะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถเผลอลั่นไปกดโดนได้แบบ 100% แน่ๆคุณไม่สามารถเมมได้แบบเต็ม 100% เข้าใจปะคุณจะต้องกะแรงตรงนี้เผื่อเอาไว้ด้วยว่าเราจะต้องไม่กดมันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่การแก้ไขของตรงนี้คือโชคดีมากที่เขาเหมือนคิดมาแล้วแหละเพราะว่า L4R4 ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถล็อกได้ครับผมทำให้เวลาเราล็อกไว้เนี่ยผมชอบมากเลยทำให้การเมมของเราสามารถเมมได้แบบ 100%เล่นได้แบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นหรือจะปุ่ม L5R5 นะครับที่จะมาอยู่ในบริเวณของ shoulder ของเรานะครับคือตำแหน่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยคือเวลาเราสอดนิ้วไปอย่างนี้ใช่ปะมันจะอยู่แค่แบบเอื้อมไปนิดเดียวเราก็สามารถแตะถึงได้แล้วคือมันเป็นบริเวณที่สามารถแตะแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับไอตัว RB RT อะไรเงี้ยมันก็จะไม่มาขวางเราอะไรขนาดนั้นนะคือเหมือนเขาแบบเขาเว้าล่องมาให้แล้วสำหรับการใช้งานหลักๆกับเจ้า G7 Pro ตัวนี้นะครับผมว่าน่าจะเน้นไปในทางแบบเล่นกับ PC ซะส่วนมากนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย G7 Pro ตัวนี้นะครับได้ร่วมพัฒนากับทาง Xbox โดยตรงเลยนะครับถึงมันจะใช้งานกับ Xbox ได้แค่โหมดสายอย่างเดียวก็ตามส่วน PC เนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้งานแบบผ่านซ้ายหรือว่าจะเป็น 2.4 GHz หรือว่าจะเป็นแบบบลูทูธอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าใช้กับ PC ผมก็แนะนำว่ายังไงก็ใช้กับ 2.4 ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันจะจ่าย polling rate ได้เต็ม 1,000 Hz เลยซึ่งใครจะใช้งานผ่านดองเกิลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเอาดองเกิลออกมาจากตัวแท่นชาร์จของเขานะคือเราสามารถเสียบไปที่ใต้ด้านชาร์จตัวที่เดิมได้เลยนะมันก็จะเสียพอร์ต USB แค่ช่องเดียวในการแบบเสียบตัว charging dock มันแค่นั้นเลยแล้วก็สำหรับชาว Android นะครับผมขอสารภาพเลยนะครับว่าผมไม่ได้ทดสอบให้นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Android นะส่วนสำหรับ iOS นะครับผมข้ามมันไปเลยนะที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของจอยตัวนี้นะครับนั่นก็คือพอร์ต 3.5 ด้านล่างตรงนี้นะครับสะดวกมากนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเสียบหูฟังมันเป็นบริเวณที่ใช้งานสะดวกมากๆแล้วนะฮะดีกว่าที่เราต้องไปเสียบที่ตัวเครื่องมาอะไรเงี้ยเราจะเล่นแบบไกลๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมล่ะเสียบตรงเนี้ยดีจบนะฮะน้อยมากที่จอยจะมี 3.5 mm ให้ตรงนี้เนาะผมลืมบอกไปว่าตรงทริกเกอร์ของเขานะครับมีตัวมอเตอร์สั่นด้วยนะแต่ถามว่ามันเป็นแบบ adaptive trigger อะไรขนาดนั้นไหมเหมือนแบบ DualSense อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะทุกคนมันแค่แบบมีการสั่นตามแรงกดที่เรากดลงไปอะไรประมาณนี้คือแบบมันจัดสั่นตอนที่เรากดซื่อๆนะซึ่งการสั่นตรงตัวกิฟอะไรเงี้ยมันก็ยังมีมาให้อยู่แล้วนะครับปรับความแรงความสั่นอะไรเงี้ยได้ที่ซอฟต์แวร์เลยสำหรับไจโรนะครับผมตัวนี้ก็มีมาให้6แกนด้วยกันเนาะถ้าที่ไปลองมานะครับผมในการขยับของแกน X อะไรเงี้ยซ้ายขวาอะไรเงี้ยผมว่ามันยังรู้สึกแปลกๆอยู่นิดนึงนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบแกน Y แนวตั้งแนวแบบแนวตั้งคืออันเนี้ยถือว่าเคลื่อนไหวได้ดีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่ค่อยชินด้วยแหละผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวไจโรส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยถ้าตามสเปคแล้วเขาก็ให้มา 1,200 มิลลิแอมป์เนาะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยบางคนก็จะอยู่ได้แบบ7ชั่วโมงบ้าง10ชั่วโมงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่จากประสบการณ์ใช้งานของผมละกันเนาะชาร์จเต็มนะแล้วก็ใช้โหมดสั่นแบบเต็มที่แต่ว่าไม่ได้สั่นตรงทริกเกอร์นะpolling rate ใช้ 1,000 Hz นะครับเล่นประมาณ7ชั่วโมง8ชั่วโมงก็ยังแค่แบตเหลืองๆนะยังไม่แดงอะไรขนาดนั้นนะก็ยังเหลือๆอยู่นะยังไม่ได้ลองใช้แบบเต็มเซอร์เคิลของเขาเหมือนกันว่ามันได้ขนาดไหนเพราะว่าพอใช้เสร็จผมก็เอาไปวางที่ตัว charging dock ของเขาแล้วนะครับเผลอลืมตลอดเลยนะเอาเป็นว่ามันก็ถือว่าใช้งานได้นานเกือบทั้งวันแล้วกันซึ่งแบตเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันแบบเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ปะคือเราสามารถเสียบไปที่ charging dock ของเราได้ว่าคือถ้ามันขึ้นสีเหลืองๆอะไรเงี้ยก็คือแบตมันอยู่ประมาณกลางๆอะไรเงี้ยหรือจะดูในผ่านซอฟต์แวร์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะอีกส่วนหนึ่งที่ชอบก็คือตัวสลับโปรไฟล์ของเขานะครับกดง่ายมากกดตัว M แล้วก็แบบ ABXY อะไรเงี้ยสลับกันได้เลย4โปรไฟล์ตรงนี้
ง่ายมากๆอ๋อใช่เขามีตัวข้อล็อกตัวสายหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรตัวล็อกหัวสายละกันมันน่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่ใช้งานแบบสายละมั้งแบบทำให้ข้อต่อมันไม่หักไม่งออะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ในระยะยาวมันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่ามีมาให้ก็ถือว่าดีแล้วกันพระเอกของจอยตัวนี้เลยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์มากกว่านะครับมันปรับอะไรได้แบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนคือมันสามารถรีแมปปุ่มได้เยอะมากๆรีแมปปุ่มในคีย์บอร์ดรีแมปปุ่มในเมาส์อะไรเงี้ยคือได้หมดเลยนะครับปรับความเร็วความช้าของตัวสติ๊กความเร็วความช้าของตัวทริกเกอร์อะไรเงี้ยระบบการสั่นปรับยังไงชอบแบบไหนไดนามิกให้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยละเอียดมากละเอียดสุดๆเลยนะฮะอันนี้คือแบบชอบมากนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครซื้อมาเนี่ยก็ลองไปเล่นดูกันละกันเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เสียดายเลยก็คือเขาไม่มีให้ตั้งตัวมาโครอะไรพวกนี้นะแบบเสียดายมากโดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นจอยที่ดีนะสำหรับ G7 Pro ตัวนี้นะครับเขาวาง position ราคามาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือแบบอยู่ในเลนส์เดียวกันกับจอยค่ายเลยนะถ้าใครแบบมีงบประมาณนั้นแล้วแบบอยากจะลองไปซื้อจอยค่ายเฮ้ยผมลองให้ฉุกคิดกันนิดนึงว่าลองดูจอยตัวนี้ก่อนไหมราคามันแบบใกล้ๆกันมากแล้วก็มันได้เทคโนโลยีที่มันค่อนข้างที่จะแบบดีประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันใครเล่นจอยค่ายไหนอะไรเงี้ยลองดูแล้วกันแต่สำหรับคนที่แบบคิดจะซื้อจอย Xbox อะไรเงี้ยผมว่าเก็บตังค์นิดนึงนะมาซื้อตัวนี้เลยน่าจะคุ้มค่ามากกว่าคือแบบอาจจะมีบางจุดที่ผมบ่นอยู่บ้างก็จริงนะครับไอ้พวกแบบปุ่มเฟเบอร์ทอนอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยบ่นก็จริงนะแต่เอาจริงแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆแบบ6-7 ชั่วโมงติดกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกชินไปกับมันซะแล้วนะฮะก็สุดท้ายก็โอเคกับมันนะครับผมก็เลือกมันเป็นจอยเมนของผมอยู่ดีนะตอนนี้นะครับแรกๆถ้าเพื่อนๆซื้อมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบมันในทันทีอะไรขนาดนั้นเหมือนผมนะฮะแต่ใช้ไปเรื่อยๆเถอะเดี๋ยวก็ชอบเองสิ่งที่ผมเสียดายกับจอยตัวนี้มันมีแค่ไม่กี่อย่างจริงๆนะครับก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเรื่องมาโครอย่างหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็เรื่องปุ่มเทอร์โบจากใจนะคนที่เล่นเกมแซดคือถ้าจอยมันมีแบบปุ่มเทอร์โบนะเล่นตัวมิยาบิอย่างเงี้ยกดค้างไปเลยฟันชุบไม่ต้องมานั่งกดสแปมปุ่มมันจะแบบง่ายกว่านั้นมากๆเลยจะได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคือมันเชื่อมกับ Nintendo Switch ไม่ได้แต่ก็เข้าใจแหละวาง position มาให้เชื่อมต่อกับคอมเนาะใครมีอะไรสงสัยกับจอยตัวนี้นะผมก็ลองคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับก็ตอบแล้วก็จะตอบนะหรือมีจอยตัวไหนที่อยากให้ลองหามาเล่นหามารีวิวนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะพิกัดจอยเดี๋ยวผมจะแปะเป็นร้านจีนไปให้ก่อนละกันนะครับแต่เหมือนว่าเขากำลังจะเข้าไทยแล้วนะก็ถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะแปะให้อีกรอบนึงละกันคือถ้าคุณเข้ามาดูที่หลังแล้วมันมีแบบร้าน2ร้านอะไรเงี้ยก็ลองเลือกดูละกันนะครับว่ามันมีร้านประกันศูนย์ไทยหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาในไทยจะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมไปหามาก็น่าจะประมาณ 2,690 อะไรประมาณนั้นแหละนะแต่ถ้าร้านจีนก็จะแบบถูกกว่านิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้ประกันที่ดีอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าแค่มันถูกกว่าเนาะแค่นี้แล้วกันไปละไบร